พัดลมมือถือแบบพกพาแบนบล็อกกันสำหรับขออีก1 กล่องก็จะมีพัดลมแบบพกพาสายคล้องพัดลมสายคล้องพัดลมแบบเส้นเล็กสายชาร์จแบตเตอรี่และคู่มืออันนี้ไปทางด้านหน้าปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้กดไป1 ครั้งตอนนี้เป็นแรงลมเบอร์ 1ตรงนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลบอกแรงลมบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือมีแรงลมทั้งหมด5 ระดับนะครับอันนี้ไปทางด้านหลังที่คอพัดลมสามารถปรับมุมปรับองศาได้วางแบบนี้ก็ได้วางแบบนี้ก็ได้ใส่สายห้อยคล้องคอไว้ก็ได้และนี่คือความแรงลมระดับเบอร์ 5กระดาษปิวตั้งแบบนี้ให้ลมแรงเย็นสบายเลยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ช่องเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้ทางร้านมีให้เลือก3 สีมาในราคา300 กว่าบาทเท่านั้นกดเลือกซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ